ถ้าผมมีจิตเมตตาผมก็จะไม่เกลียดใครถ้าผมมีความกรุณาผมก็จะไม่ไปรังแกใครถ้าผมมีมุทิตาอันนี้ก็สำคัญผมจะยินดีในความสุขคนอื่นผมจะไม่ไปอิจฉาริษยาใครแล้วผมจะไม่เป็นทุกข์ถ้าผมมีอุเบกขาผมก็จะปล่อยวางได้ผมจะไม่ไปคิดเครียดแค้นอะไรใครผมจะปล่อยวางได้ตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกมันพ้นทุกข์ขึ้นมา